มนุษย์นิ้วแม่เหล็กผู้หญิงที่สามารถดูดโลหะติดตัวได้ ประเทศมาเลเซียมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าโนราซะซาอัดที่มีความสามารถประหลาดนั่นคือร่างกายของเธอสามารถดูดโลหะติดตัวได้เหมือนแม่เหล็กเลยเธอสามารถวางช้อนซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือแม้กระทั่งหม้อเล็กๆบนร่างกายแล้วไม่หล่นเลยและยังสืบทอดได้ทางพันธุกรรมอีกด้วยเพราะลูกชายของเธอก็มีความสามารถนี้เช่นกันนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นทดลองแล้วพบว่าร่างกายของเธอมีแรงเสียดทานพิเศษและอุณหภูมิผิวหนังที่เหมาะสมทำให้วัตถุแนบติดได้ไม่ใช่แม่เหล็กจริงก็ตาม